พี่น้องจะสังเกตนะว่าปราสาทศรีขอรภูมินี้ตั้งอยู่กลางตลาดเลยอยู่กลางชุมชนเลยด้วยเหตุนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ปราสาทหลงเหลืออยู่ในสภาพค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างก็ได้เป็นปราง5 ปรางอยู่บนฐานศิลาแรงเดียวกันครับคล้ายๆกับปราสาทขอมในหลายปราสาทที่ผมพาพี่น้องไปดูมาครับฐานของปรางสูงประมาณ1.50 ครับเพื่อนๆจะสังเกตศิลปะของปราสาทศรีขอรภูมินะครับจะมีลักษณะพิเศษแล้วก็สวยงามจากปราสาทอื่นๆที่ผมไปถ่ายมาอีกแบบหนึ่งครับคือทุกปราสาทสวยหมดแต่อันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่พิเศษครับที่น้องเห็นปรางที่มีลักษณะค่อนข้างสมบูรณ์ด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปชมนะครับเราก็จะพอจินตนาการได้ว่าอีก4 ปรางที่ยอดพังลงไปน่าจะมีลักษณะปรางแบบอันที่เหลืออยู่นั่นนะครับมีน้ำเต้าอยู่ข้างบนขึ้นไปชมกันครับประตูของปรางองค์กลางครับเป็นประตูไม้ยังอยู่ครับแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นแบบดั้งเดิมหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าดั้งเดิมหรือเปล่าแต่มีลักษณะการเข้าไม้ที่เรียนแบบหินครับแต่ว่าอย่างน้อยการมาชมปราสาทศรีขอรภูมิในครั้งนี้นะครับทำให้เราได้เรียนรู้ว่ากรอบประตูหินทรายเดิมนะครับจะมีกรอบประตูไม้อย่างนี้ครับปิดคู่ไว้แล้วก็จะมีบานประตูไม้อีกทีอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปดูครับว่าข้างในมีอะไรตอนนี้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตครับพี่น้องมืดเลยนะนี่แต่ว่าอย่างน้อยทำให้เรารู้ว่านะครับตอนที่ปรางต่างๆของนะครับยังสมบูรณ์อยู่จะมีแท่นอันนี้แล้วก็ปูนฉาบโบราณแต่ว่าผมดูความหนาของปูนฉาบอันนี้ครับน่าจะฉาบรัตนโกสินทร์แล้วอิฐนี้ก็น่าจะเป็นการก่อเพิ่มครับฐานนี้น่าจะเป็นการก่อเพิ่มตอนรัตนโกสินทร์แล้วไม่ใช่งานเขมรแน่นอนซุ้มนี้ก็น่าจะเป็นซุ้มที่ก่อเพิ่มครับสมัยรัตนโกสินทร์ครับเป็นงานสไตล์เหมือนทางหลวงพระบางทางเวียงจันทร์ครับงานของเราไม่ใช่งานเขมรเพราะว่ามีการใช้ประสานมาหลายยุคหลายสมัยครับเนี่ยอันเนี้ยอิฐเขมรก่อเขมรแต่ปูนฉาบหนาขนาดนี้เป็นปูนฉาบยุคหลังแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูครับว่าปูนฉาบแบบเขมรเป็นยังไงปราสาทนี้มีร่องรอยของปูนฉาบเหลืออยู่ครับอยู่หลายที่เหมือนกันพี่น้องเห็นอันนี้นะครับนี่ครับปูนฉาบเขมรครับจะมีลักษณะคล้ายๆครีมที่ทาลงไปบนขนมเค้กดูใกล้ๆดีกว่านี่ครับบางมากพี่น้องเห็นไหมบางประมาณ2 มิลครับแต่อิฐงานเขมรเนี่ยก่อชิดเลยผมดูแล้วหนากว่าขนมเบื้องนิดหนึ่งนะทางประตูเหล่าด้านนี้ครับงานฉาบปูนก็ยังเหลืออยู่จริงๆแล้วยังไม่มีใครมาวิเคราะห์นะว่าปูนที่มันฉาบได้บางขนาดนี้แล้วมันเกาะได้เลยขนาดนี้ไม่มีรอยแตกร้าวเลยตอนที่ก่อสร้างเสร็จอะส่วนผสมของปูนฉาบเนี่ยปูนฉาบแบบนี้คืออะไรเนี่ยครับส่วนผสมจริงๆอะเพราะว่ามันมหัศจรรย์มากนะพี่น้องสังเกตบ้านปัจจุบันนี้เวลาเขาสร้างนะปูนฉาบหนาประมาณ1.5 เซนถึง2 เซนแล้วก็มีการฉโลมน้ำโลมน้ำฉาบกันหลายครั้งกว่ามันจะเซ็ตตัวแล้วก็แห้งแล้วก็จบแต่ของเขมรพี่น้องเห็นไหมมันเหมือนขนมครับเหมือนแป้งที่ทำขนมโตเกียวขนมเบื้องครับมุดครั้งเดียวบางๆจบเลยเดี๋ยวดูปรางองค์นี้ครับปรางบริวารที่มีรูปฟอร์มเหลืออยู่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับทำให้เรารู้ว่าตอนสมบูรณ์สวยงามแบบนี้อันนี้อันใหม่นะที่บูรณะส่วนอันเก่าเห็นได้เลยปรางหลังนี้ก็เหลือปูนฉาบเดิมครับแค่ส่วนผสมปูนฉาบนี้นะถ้าเรารู้ความลับของส่วนผสมได้เราอาจจะได้วิธีฉาบปูนแบบ
ที่ประหยัดกว่านี้ก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องมาระเบิดภูเขาทั้งสระบุรีเพื่อทำให้บ้านตัวเองสวยเนี่ยครับบางมากผมสังเกตด้วยตาเปล่าเห็นลักษณะคล้ายๆเม็ดทรายหยาบที่เวลาเราร่อนทรายหยาบน้ำจืดนะครับที่เวลาเราร่อนออกแล้วเดี๋ยวไปชมข้างในดีกว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็น่าจะถูกสร้างขึ้นมาในยุคของศิลปะทางเวียงจันทร์เหมือนกันครับพี่น้องเห็นไหมมีแท่นบูชาพระพุทธไปชมปรางบริวารรอบๆกันครับปราสาทนี้ไม่ธรรมดานะนี่น่าสนใจตรงที่ว่าปูนฉาบยังอยู่ครับทุกอาคารเลยถึงแม้จะเป็นการหลงเหลืออยู่บางส่วนแต่ว่าทำให้เราได้เห็นว่าปราสาทเขมรที่มีลักษณะเกาะอิฐพวกนี้เหมือนปราสาทหงส์ที่ผมพาพี่น้องไปชมไม่ได้เป็นปราสาทที่เกาะอิฐเปลือยนะครับตอนที่สมบูรณ์ผมคาดว่าปราสาทน่าจะเป็นสีขาวเพราะดูจากสีปูนที่ซีดแล้วก็มีการอมการละเวลาปรางด้านหลังอันนี้ครับประตูก็จะโค้งเอียงไปตามการละเวลาของปราสาทครับแต่ไม่มีการก่อเป็นฐานพระเหมือนปรางที่เหลือเมื่อกี้ประตูทางเข้าปรางด้านซ้ายมือจากทางขึ้นครับและทางด้านกรอบประตูซ้ายมือมีจารึกแต่ผมดูลักษณะแล้วไม่ใช่จารึกเขมรดั้งเดิมหรืออาจจะใช่ก็ได้แต่มันเหมือนของใหม่ครับและข้างในครับก็มีการก่อเป็นชั้นครับแบบล้านช้างแล้วและมีรอยพระพุทธบาทครับเป็นหินแกะสลักที่สวยงามครับมีไดอะแกรมที่เล่าเรื่องราวของภพภูมิครับแล้วก็สังสารวัฏครับจักรราศีต่างๆนานๆเห็นทีครับมอสไม่ใช่จะเห็นกันได้ง่ายๆนะในโลกไทยปัจจุบันที่ภูมิอากาศเปลี่ยนไปฝนไม่ค่อยตกแล้วแต่ที่นี่ยังมีมอสขึ้นอยู่แสดงว่าชื้นพอสมควรนี่บันไดเล็กๆปราสาทศรีขอรภูมินี้หลักฐานศิลาจารึกหรือกรอบประตูไม่หลงเหลืออยู่แล้วทำให้นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังต้องคาดคะเนอายุของปราสาทจากงานศิลปะเท่าที่เหลืออยู่นะครับคาดว่าน่าจะสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 15-17 เป็นศิลปะแบบป่าปวนนครวัดนะครับที่นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเป็นแบบป่าปวนนครวัดนะครับเพราะว่าเนี่ยพวกลายดอกไม้ลายเครือเถาพวกนี้ครับตามพวกฐานเสาเนี่ยครับที่ลงเรืออยู่ป่าปวนแต่ว่าที่สันนิษฐานว่านครวัดก็คือนี่ครับอัปสราผู้สวยงามที่มีอยู่2ท่านนะครับอยู่ทางขึ้นปราสาทประธานครับพี่น้องเห็นไหมอัปสราด้านซ้ายมือเลี้ยงนกแก้วด้วยเห็นนกแก้วไหมครับอยู่บนไหล่ตรงนั้นนี่ครับอัปสราทำให้ทราบว่าปราสาทนี้น่าจะสร้างในช่วงนั้นแหละครับป่าปวนนครวัดช่วงต่อของยุคศิลปะส่วนอัปสราทางด้านขวามือนี่ครับเขาก็มีนกแก้วเหมือนกันที่ไหล่ครับส่วนอีกไฮไลท์หนึ่งที่ทุกคนพูดถึงปราสาทศรีขอรภูมิก็คือนี่ครับทับหลังที่มีพระศิวะกำลังไล่รำครับหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วศิลปะของลาวแบบล้านช้างเนี่ยครับของทางเวียงจันทร์เนี่ยมาได้ยังไงครับมาแปะอยู่กับศิลปะเขมรได้ยังไงครับคือตามประวัติศาสตร์นะครับในหลังจากที่อาณาจักรเขมรนะครับได้เสื่อมอำนาจลงล่มสลายไปอาณาจักรที่แผ่อำนาจมาแทนก็คืออาณาจักรลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับอยุธยาตอนที่อยุธยาสามารถแผ่อิทธิพลไปสู่เมืองรอบๆได้นะครับเขาก็จะมีการกวาดต้อนผู้คนนะครับย้ายถิ่นฐานกันมาผมคาดว่าช่างที่มาตกแต่งนะครับเพื่อให้ชุมชนเป็นแบบสไตล์ของตัวเองนะครับก็อาจจะเป็นชาวชุมชนจากทางล้านช้างครับท่านได้มาอยู่แล้วท่านก็ตกแต่งให้เป็นสไตล์ของประเพณีดั้งเดิมครับจึงพี่น้องจึงจะเห็นว่าที่นี่ปราสาทศรีขอรภูมินะครับมีทั้ง
ศิลปะเขมรมีทั้งศิลปะแบบทางล้านช้างครับที่เป็นทรงพุ่มเข้าแบบนั้นครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้แล้วเลยจะอธิบายให้ท่านที่ยังไม่รู้นะครับปะปวนเป็นภาษาเขมรนะครับแปลว่าเมียเดี๋ยวคิดก่อนนะใช่ครับปาปวนแปลว่าเมียและที่เมืองพระนครมีปราสาทที่ชื่อว่าปราสาทปะปวนนักประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสในการจำแนกศิลปะปราสาทถ้าปราสาทไหนที่มีลักษณะศิลปะเหมือนกับปราสาทปะปวนเขาก็จะนับว่าปราสาทนี้น่าจะสร้างขึ้นในยุคของปะปวนอย่างนี้ครับนั่นครับเสน่ห์ของการมาเที่ยวชมปราสาทเขมรนะครับนี่ครับมนต์ขลังยังอยู่ครับจะเข้าไปให้ดูครับว่าประตูเล็กขนาดไหนแบบนี้ครับเล็กขนาดนี้ครับสูงขนาดนี้พี่น้องมีร่องที่เจาะไว้ใส่เสาไม้ด้วยแสดงว่าตอนสมบูรณ์อ่ะไม่ได้มีแค่ปรางล้นๆอย่างนี้นะมีซุ้มโถงต้อนรับนี่เป็นโครงสร้างไม้นี่เสาไม้ขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ60 เซนติเมตรนี่ครับเป็นทรงเลยพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาสักการะปราสาทนะครับในยุคที่ปราสาทสมบูรณ์ครับไม่ต้องถูกแดดแบบผมแบบนี้เข้ามาแล้วก็นั่งบนเสื่อครับตำหมากกินข้าวจัดดอกไม้เดี๋ยวผมจะยืนเทียบกับอัปสราให้ดูครับว่าอัปสราท่านตัวเล็กขนาดไหนหรือว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนี่ครับขนาดนี้อัปสราขนาดนี้สวยนะพี่น้องลายผ้าถุงอัปสราครับมีการแกะสลักครับด้วยเครื่องมือที่เล็กมากครับคลิปการเยี่ยมชมปราสาทศรีขอรภูมิอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับก่อนกลับครับถ่ายนกแก้วกับแมวของอัปสราใกล้ๆครับนกแก้วไหล่ด้านขวาแมวอาจจะเป็นลูกของแมวครับอยู่ที่ไหล่ด้านซ้ายของอัปสราสวัสดีอีกกลุ่มงานศิลปะที่น่าสนใจของปราสาทศรีขอนะครับก็คือนี่ครับกลุ่มบัวยอดปราสาทที่เป็นหินแกะสลักครับที่เหลืออยู่นำมาวางเก็บไว้ใต้ต้นโพข้างคูน้ำลูกเกิกมาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับสามารถสังเกตได้และมาชมได้ครับอย่างผมเห็นชิ้นนี้แล้วครับมันคือมามากผมนึกถึงปราสาทล่องหนและปราสาทต่างๆที่ผมไปถ่ายคลิปที่ไม่เหลืออะไรอยู่เลย